เฮ้ยชิโรบิในคลิปนี้โทบี้จะสอนให้คุณรวย2 ปีที่แล้วโทบี้อ่านเล่มที่ชื่อว่า I will teach you to be rich no guilt no excuses no bullshit just a 6-week program that works เล่มนี้เหมาะสมมากกับใครๆที่ขาดความรู้เรื่องการบริหารเงินเพราะว่าก่อนหน้านี้โทบี้ลงทุนเงินไม่เป็นเลยแต่ทุกวันนี้ลงทุนครบ1 ล้านบาทมีดอกเบี้ยประมาณ 20% แล้วมีกำไรหลายแสนบาทในคลิปนี้โทบี้อยากอธิบายว่าต้องลงทุนเงินแบบไหนให้ดีที่สุดให้มีชีวิตที่ร่ำรวยใครๆก็ทำได้มาเริ่มกันมี3 ข้อที่โทบี้อยากพูดถึงรู้ว่าหลายคนชอบออมและฝากเงินกับธนาคารแต่ดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยมันอยู่ที่ 2% ต่อปีเองแบบนี้คงไม่มีวันรวยไหมส่วนใหญ่เวลาคนเขานึกถึงการลงทุนเขาจะนึกถึงการซื้อหุ้นอย่างเช่นถ้าเราซื้อหุ้นกับเซเว่นเราจะเป็นหุ้นส่วนตัวเล็กๆของบริษัทได้ผลตอบแทนตามจำนวนหุ้นที่เราซื้อไปแต่ถ้าเราทุ่มเทเงินไปเก็บเซเว่นหมดแล้ววันหนึ่งบริษัทมันล้มเงินของเราจะไม่มีเหลือแล้วเราต้องกระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนกับหลายที่ตอนเราซื้อหุ้นเราต้องเข้าใจว่าตลาดมันขึ้นลงเราต้องรู้จังหวะซื้อและขายหุ้นตอนไหนแต่การวิเคราะห์ตลาดมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆถ้าเกิดว่ามีมืออาชีพจัดการหุ้นให้เราน่าจะดีเนาะอันนี้เขาเรียกว่ากองทุนรวมผู้จัดการกองทุนจะเลือกแล้วจะจัดการหุ้นตามความต้องการของเราแต่ข้อเสียก็คือเราต้องเสียค่าธรรมเนียมสูงค่าผู้จัดการกองทุนถ้างั้นมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมวิธีการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือกองทุนดัชนีโทบี้ลงทุนเองอยู่ประมาณ 500,000 บาทแล้วได้ผลตอบแทนประมาณ 100,000 บาทจากดอกเบี้ย 18% ถ้าคุณมีงบแค่ 500 บาทเยี่ยมเลยคุณเริ่มวันนี้ได้เลยขอให้มีมือถือติดตัวก็พร้อมลงทุนแล้วมาทำความเข้าใจกันก่อนว่ากองทุนดัชนีมันคืออะไรโดยเฉลี่ยผลตอบแทนของตลาดหุ้นมันอยู่ที่ 8% ต่อปีเป้าหมายของกองทุนดัชนีก็คือการล้อตามตลาดผลตอบแทนจะขึ้นและลงตามตลาดหุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าการลงทุนแบบ passive แต่เป้าหมายของกองทุนรวมก็คือการเอาชนะตลาดต้องพยายามให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าในตลาดหุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าการลงทุนแบบ active แล้วแบบนี้ทำไมเราต้องเน้นกองทุนดัชนีเราอยากเอาชนะตลาดไม่ใช่หรอมันเป็นเพราะว่าการล้อตามตลาดมั่นคงกว่าเพราะว่ามีน้อยคนที่จะเอาชนะตลาดทุกครั้งเป็นระยะยาวได้แล้วกองทุนดัชนีไม่จำเป็นต้องมีผู้จัดการกองทุนข้อดีตรงนี้ก็คือค่าธรรมเนียมจะต่ำกว่าเยอะทีนี้มาดูกันว่าลงทุนกับกองทุนดัชนีต้องทำยังไงวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วที่สะดวกที่สุดคือผ่านแอปธนาคารส่วนโทบี้ใช้แอปกสิกรจากหน้าแรกกดไปที่ธุรกรรมแล้วกดไปที่ลงทุนเลื่อนลงมานิดนึงเลื่อนอีกทีแล้วกดกอง Index Fund Index Fund ก็คือกองทุนดัชนีนี่แหละไม่ว่าเราจะเลือกกองทุนอันไหนเราต้องอ่านรายละเอียดให้เข้าใจความเป็นจริงข้อมูลมันเยอะมากๆแต่มี2 อย่างที่สำคัญมากๆเอากองทุนดัชนีนี้เอาเป็นตัวอย่างละกันเนาะอันนี้คือกองทุนดัชนีของญี่ปุ่นก็คือล้อตามตลาดของญี่ปุ่นสิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือเราต้องดู
ผลตอบแทนจากอดีตจนถึงปัจจุบันดูดิถ้าคุณซื้อและถือหุ้นไว้ตั้งแต่7 ปีที่แล้วคุณจะมีดอกเบี้ยเกิน 100% สุดยอดแล้วสิ่งที่2ที่เราต้องดูก็คือค่าธรรมเนียมอันแรกก็คือค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากการซื้อและขายหุ้นแล้วค่าธรรมเนียมที่2ก็คือค่าธรรมเนียมการจัดการรวมอัตราส่วนค่าใช้จ่ายกองทุนพร้อมแล้วกดซื้อยอมรับทั้งหมดแล้วกรอกจำนวนที่เราต้องการโทบี้แนะนำให้ลงทุนอย่างน้อย 10% จากรายได้ทุกเดือนซื้อทีละนิดทีละหน่อยทุกเดือนแล้วถือไว้ยาวๆถ้าไม่รู้จะเลือกกองทุนอันไหนโทบี้แนะนำให้เลือก3ตัวนี้ของโทบี้ก็คือ EUX JPX และ US 500คุณน่าจะได้เห็นว่าตลาดหุ้นของญี่ปุ่นมันตกอยู่ตอนนี้อาทิตย์ที่แล้วยังดีเลยแต่ไม่เป็นไรโทบี้มั่นใจว่าถ้าโทบี้ถือไว้ยาวๆมันจะสูงขึ้นเยอะกว่าเดิมประเด็นคือยิ่งเริ่มลงทุนไวยิ่งดีต่ออนาคตตัวเองถือไว้ยาวๆแล้วเงินเราจะค่อยๆเติบโตโทบี้มีวิธีการลงทุนอีกวิธีหนึ่งที่ดีกว่ากองทุนดัชนีด้วยวิธีนี้เงินสะสมของคุณจะเพิ่มเป็น2 เท่าทุกคนอยากมีชีวิตที่ร่ำรวยและมั่นคงแต่เราต้องสู้ชีวิตอีกนานแค่ไหนถึงจะมาจุดนี้ได้ถ้าเรามีเพื่อนช่วยสนับสนุนเราน่าจะดีเนาะโทบี้ไม่ได้พูดถึงพ่อแม่แต่พูดถึงนายจ้างของคุณนายจ้างจะหัก2 ถึง 15% จากรายได้คุณทุกเดือนแล้วจะสมทบให้เท่ากัน1 บวก 1 เท่ากับ2อย่างเช่นคุณลงทุน 5,000 บาทก็กลายเป็น 10,000 บาทถ้าลงทุน 10,000 บาทก็กลายเป็น 20,000 บาทแล้วเงินก้อนนี้ทางบริษัทจะเอาไปลงทุนอีกทีอันนี้เขาเรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพโทบี้ลงทุนเองอยู่ประมาณ 250,000 บาทแล้วนายจ้างโทบี้ก็สมทบให้อีก 250,000 บาทกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพิ่มเงินเป็น2 เท่าเพิ่มดอกเบี้ยแล้วสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ถ้าอยากสมัครแนะนำให้ไปคุยกับทางบริษัทถ้าเกิดว่าเขาไม่มีต้องขอโทษด้วยแนะนำให้ลงทุนกับกองทุนดัชนีแทนหรือถ้าคุณต้องการลดหย่อนภาษีจริงๆแนะนำให้ลงทุนกับกองทุนรวมที่มีคำว่า SSF หรือ RMF SSF หมายถึงว่าเราต้องถือไว้อย่างน้อย10 ปีแล้ว RMF หมายถึงว่าเราต้องถือไว้จนถึงเราอายุ55ส่วนโทบี้ก็ลงทุนเองอยู่เหมือนกันลงทุนกับ SSF ของตลาดเวียดนามซื้อปีละครั้งเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีประเด็นคือกองทุนดัชนีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและกองทุนลดหย่อนภาษีเริ่มลงทุนวันนี้แล้วเราจะมีชีวิตและอนาคตที่มั่นคงนอกจากการลงทุนโทบี้มีอีกคำแนะนำหนึ่งที่สำคัญมากๆคุณต้องสมัครบัตรเครดิตหลักๆประโยชน์ของการมีบัตรเครดิตก็คือการประหยัดเงินแต่มันไม่ใช่ทุกบัตรที่ใช้แล้วเราจะประหยัดเงินได้โทบี้เลยอยากจะมาแนะนำบัตรเครดิต2 ใบนี้บัตรเครดิตอันแรกก็คือ Tomorrow Cashback ทุกครั้งที่โทบี้ใช้บัตรนี้ซื้อของโทบี้ได้เงินคืน 3% อย่างเช่นโทบี้ซื้อของ 10,000 บาทโทบี้ก็ได้เงินคืน 300 บาทแล้วบัตรที่2ก็คือ UOB Privy Mile โทบี้รับคะแนนสะสมเพื่อเอาไปแลกเป็นตั๋วเครื่องบินได้
ถ้าเราโอนหรือเราจ่ายเงินสดเราไม่ได้อะไรเลยถ้างั้นเรามาใช้บัตรเครดิตดีกว่าไหมยังไงเราก็ต้องซื้อของอยู่แล้วปะแต่ไม่อยากสมัครบัตรเครดิตอะเดี๋ยวเป็นหนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่บัตรมันอยู่ที่คุณเองถ้าคุณชำระบัตรเครดิตครบทุกเดือนคุณจะไม่เป็นหนี้คุณต้องมีวินัยและสติในการใช้เงินแต่ต้องทำยังไงโทบี้แนะนำให้คุณโหลดแอปรายรับรายจ่ายส่วนโทบี้ใช้แอป Blue Coins บันทึกทุกรายจ่ายแล้วเราจะเข้าใจนิสัยการใช้เงินของเราดีขึ้นทุกครั้งที่เงินเดือนออกแล้วอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรนิสัยคนจนใช้เงินก่อนค่อยเก็บนิสัยคนรวยเก็บเงินก่อนค่อยใช้แต่มีอีกประโยชน์หนึ่งของบัตรเครดิตที่โทบี้ยังไม่ได้เล่าให้ฟังคุณน่าจะมีแผนในอนาคตซื้อบ้านหรือซื้อรถของตัวเองกรณีที่เราต้องกู้เงินจากธนาคารจะให้เรายืมไหมเราดูน่าเชื่อถือพอไหมเขาดูจากอะไรบ้างยิ่งน่าเชื่อถือยิ่งเรากู้เงินเป็นจำนวนสูงได้ยิ่งสินเชื่อมีโอกาสให้ผ่านเพราะฉะนั้นเราต้องมีบัตรเครดิตถ้าเราใช้บัตรเครดิตประจำแล้วชำระหนี้ครบทุกเดือนเราพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของเราให้ธนาคารได้ลงทุนเงินได้แล้วมีบัตรเครดิตแล้วแต่มีอีกหนึ่งอย่างที่โทบี้ยังไม่ได้คุยต้องเพิ่มรายได้ยังไงโทบี้มีคำแนะนำให้คุณแค่อันเดียวคุณต้องขยันทำงาน7 ปีที่แล้วโทบี้เริ่มจากเงินเดือน 30,000 บาทแต่ทุกวันนี้โทบี้มีเงินเดือนหลักแสนแต่กว่าโทบี้จะมาจุดนี้ได้โทบี้ใช้ความพยายามเยอะมากหลังเลิกงานก็ทำงานต่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่หยุดแต่ตอนนี้รู้ตัวว่ามีหนึ่งอย่างที่สำคัญกว่าเงินแล้วสิ่งนั้นก็คือเวลาโชคดี